ฟ้าเห็นไหมสายฟ้ามองกล้องดูเต่าเดินเต่าเดินสายฟ้าเห็นไหมสายฟ้ามองกล้องดูเต่าเดินเต่าเดินดูว่าเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วลองไปดูเข้าไปนะอะไรนะพี่สวัสดิ์ตัวอะไรครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่สวัสดิ์แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนจ่ายตังค์ก่อนรอแป๊บนึงจ่ายตังค์ก่อนครับแป๊บนึงดูดิกระเป๋าตังค์เขาจะอยู่นี่ป่ะนู่นแป๊บนึงพี่สวัสดิ์ยืนได้เลยไม่เลยเดินไปให้